What's up, YouTube? Welcome to another video of English in Finance. This is part 2 of English at the bank. And so I'm going to be teaching you another 7 words that are used frequently at the bank. สวัสดีครับทุกคนถึงเวลาสำหรับอังกฤษด้านการเงินอีกแล้วนะครับวันนี้จะเป็นตอนที่ 2สำหรับอังกฤษที่ธนาคารนะครับผมก็จะสอนอีก 7 คำที่นิยมใช้ในธนาคารนะครับลองไปดูด้วยกัน Hello friends and welcome back to my channel, Financial Freedom. My name is Mike. If this is your first time watching, this is just a channel about finding different side hustles so that we can break free and become financially independent. สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมอีกรอบนะครับ Financial Freedom ผมชื่อไมค์นะครับช่องนี้เกี่ยวกับวิธีหารายได้ต่างๆที่นำเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับไมค์เองก็ขายหุ้นเป็นนักบาสสโมสรแล้วก็สอนอังกฤษไปด้วยนะครับก็ถ้าอยากรวยนะครับต้องหาหลายช่องทางที่นำเงินเข้าโอเคเริ่มกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อยากจะสอน 7 คำที่ใช้เยอะในธนาคารนะครับอันนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับถ้ายังไม่ดูตอนแรกผมจะลิงก์ไว้ตรงนี้เลยนะครับกดได้ตรงนี้แล้วก็ไปดูภาคตอนแรกได้โอเคก่อนที่จะเริ่มนะครับอยากจะเน้น2 อย่างในการออกเสียงนะครับ2 อย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยฟังฝรั่งออกยากนะครับ2 อย่างนี้ก็คือตัวสะกดนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า ending sounds แล้วก็2นะครับคือเสียงควบกล้ำนะครับภาษาอังกฤษเรียกเป็น consonant clusters แต่ไม่จะย่อเป็นแค่ clusters นะครับคืออะไรก็คือตัวสะกดนะครับก็คือตัวที่ลงตรงท้ายโอเคสำคัญมากที่จะออกเสียงนะครับภาษาไทยไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเราเน้นวรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทต่างๆแต่ภาษาอังกฤษไม่มีไม้เอกไม้โทเราก็ต้องเน้นตรงนี้แล้วก็เสียงควบกล้ำนะครับไปดูคำแรกนะครับ maintenance fees okay so right here notice at the end there is a CE anytime there is a CE ending in English you have to pronounce it as an S บอกว่าเมื่อไหร่ที่เห็นตัวสะกดเป็น CE นะครับ2 ตัวนี้รวมกันนะฮะจะออกเสียงเป็นตัว S โอเคก็คำแรกนี้นะครับ maintenance บริการนะครับ CE เนี่ยต้องออกเสียงเป็นตัว S โอเค maintenance โอเคเราไปพูด maintenance ไม่ได้นะครับฝรั่งไม่เข้าใจโอเคแล้วก็คำว่าค่าธรรมเนียมคือ fee นะฮะถ้าของฟรีอันนั้นมันมีตัว R อันนั้นต้องเป็น free โอเคแต่ตรงนี้ไม่มี R ก็ไม่ออกเสียงนะฮะเป็น maintenance fees แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว S เพราะว่า S จะบอกเป็นพหูพจน์โอเคก็คือค่าบริการต่างๆนะครับไม่รู้ว่าบริการอะไรมากมายนะครับแต่บางธนาคารหลายที่จะมีเขาเรียกเป็น maintenance fees โอเคลองนำไปใช้ในประโยคนะครับอยากถามว่ามีค่าบริการอะไรไหม What are your maintenance fees โอเคหรือถามนี้ก็ได้ Do you have any maintenance fees โอเค Good คำที่ 2 นะครับ minimum balance requirement โอเคอันนี้คือเป็นค่ายอดขั้นต่ำนะครับธนาคารบางที่ถ้าเราไม่เก็บค่ายอดเป็นที่เขากำหนดเขาก็จะปรับนะครับก็จะโดนฟรีโอเค so ลองไปดูการออกเสียงนะครับ minimum ง่ายโอเค balance นะฮะอันนี้อย่าพูด balance นะครับอันนี้ Thailand only โอเคก็อีกรอบนะครับเห็น C ตรงท้ายก็ต้องออกเสียงเป็น S balance โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับ requirement ลองดูตัวสะกดนี้นะครับ IRE โอเคลายนี้นะฮะถ้าเห็นเมื่อไหร่เราพูดเป็น I ไม่ได้นะครับมันต้องแยกเป็น2 พยางค์ต้องพูดเป็น ire โอเค ire โอเค so ตรงนี้เป็น requirement โอเค requirement minimum balance requirement แปลว่าแบบเวลาบางครั้งเขาจะกำหนดต้องมีอะไรเป็นบางอย่างสำหรับกรณีนี้ก็คือต้องมียอดขั้นต่ำหรือเปล่าโอเคนำไปใช้ในประโยคนะครับ
do you have a minimum balance requirement okay good สำหรับ3กับ4นะครับผมจะเปรียบเทียบกันก่อนนะครับซึ่งเป็น a wire transfer อีกรอบนะครับ IRE ต้องออกเสียงเป็น2พยางค์ wire โอเคสำหรับคำว่า transfer ต้อง to เหมือนกับจะจูบใครนะครับ to โอเคแล้วก็ตรงกลางมีตัว s ก็ต้องออกเสียงด้วย transfer แล้วก็จะมีการโอนเงินที่เป็น electronic transfer โอเค wire transfer electronic transfer มันต่างกันยังไง okay so the difference between a wire transfer and an electronic funds transfer or an electronics transfer is that wire transfers usually have a fee the funds are usually available immediately once you get there and there is no limit of how much money you can send. An electronic transfer is free usually, okay, but it takes 1 to 2 business days for the funds to become available. Okay, so the weekends and holidays don't count. And then 3, there is usually a limit that's set by your bank. ก็บอกว่านะครับความแตกต่างกันก็คือเวลาโอนเงินเป็น wire นะครับธรรมดาจะมีค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมนี้ก็แล้วแต่ธนาคารนะครับเขาจะกำหนดแต่ข้อดีก็คือเงินจะใช้ได้เลยนะครับเวลาเงินเข้าบัญชีนี่ธรรมดาจะใช้ได้เลยถ้าส่งก่อนเขาจะปิดเวลานะครับธรรมดาเหมือนกับธนาคารผมเนี่ยถ้าส่งก่อนบ่าย2นะครับเวลาเงินเข้านี่เก็บได้เลยแต่หลังจากบ่าย2นี่มันจะเป็นวันต่อไปนะครับถ้าส่งแบบนี้นะครับมันจะไม่มีลิมิตโอเคจะส่งได้เท่าไหร่ก็ได้โอเคสำหรับอิเล็กทรอนิกส์นะฮะตรงนี้มันจะฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายเงินแต่ข้อเสียก็คือต้องรอ 1-2 วันทางการนะครับคือวันหยุดไม่นับโอเควันทางการภาษาอังกฤษพูดเป็น business day โอเค business ไม่ใช่ business นะฮะต้องออกเสียงตัวสะกดโอเค business day โอเคแล้วก็แต่ส่วนมากนะครับตรงนี้จะมีลิมิตนะครับที่กำหนดที่ธนาคารกำหนดไว้สำหรับ2อย่างนี้นะครับต้องถามธนาคารอีกรอบนะครับเพราะว่าทุกที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับมันจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะครับต้องถามเองใช้ในประโยคนะครับคำแรก wire transfer I wanna make a wire transfer โอเคเมื่อกี้ไม่พูดว่า wanna โอเค wanna มาจากคำอะไรนะ want to นั่นเองนะครับหลายครั้งนะครับเจ้าของภาษาชอบเชื่อมคำเพราะว่ามันพูดไวกว่าโอเค so want to นะครับกลายเป็น wanna โอเค I wanna make a wire transfer สมมุติอยากถามว่ามีค่าธรรมเนียมหรือเปล่า What are your wire transfer fees electronic transfer โอเคคำที่4นะครับ I wanna make an electronic transfer ถามว่าจะใช้เงินได้เมื่อไหร่นะครับ When will the funds be available โอเคตรงนี้นะครับคำว่าเงินเราใช้คำว่า funds โอเคอันนี้ก็แปลว่าเงินเหมือนกัน When will the funds be ready or be available ก็ได้คำที่5นะครับ ATM reimbursement โอเคอะไรคือ reimbursement ก็คือเวลาเขาจ่ายเงินคืนนะครับก็คือเหมือนกับเราจ่ายไปก่อนนะฮะสำหรับธนาคารผมนะครับเพราะมันเป็นธนาคารออนไลน์มันไม่มีสถานที่นะครับเขาก็แบบดีมากไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรสักอย่างไม่ต้องมียอดขั้นต่ำนะครับแล้วก็สำหรับ ATM นะครับเขาเอาเงินคืนหรือว่าเขา reimburse นะฮะตลอดเลยโอเค so a reimbursement just means that you get paid back okay you get money back that's a reimbursement โอเคนำไปใช้ในประโยคนะครับคำนี้ Do you reimburse your ATM fees หรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ Do you reimburse ATM fees โอเคอันนี้ใช้เป็นกริยาโอเคสำหรับการออกเสียงนะครับตรงนี้เป็น R ก็จะใช้พูดเป็น li ไม่ได้นะครับ li คือตัว L คนละคำคนละเสียงกันโอเคอันนี้ต้อง reimbursement okay reimburse okay good next one
direct deposit นะฮะคำที่6นะครับ direct อีกรอบตัว r นะครับ direct ไม่ได้นะครับแต่จะพูดเป็น direct อย่างนี้ก็ได้นะครับหมายสังเกตคนอังกฤษชอบพูด direct นะครับนี่ก็ได้แต่ที่สำคัญคือตัว r โอเค deposit คือเวลาเงินเข้านะครับเงินฝากเงินหรือว่าเงินเข้าบัญชีเป็น deposit direct deposit I want to set up direct deposit โอเคหรือว่าทำ direct deposit ได้ไหม Can you do direct deposit โอเค Great last word นะครับคำสุดท้ายคำที่7 debit โอเค debit คืออะไรก็คือถอนเงินนะครับหรือว่าเวลาเงินออกบัญชีนะครับอันนี้เขาจะเรียก debit โอเคลองไปดูในประวัติบัญชีนะครับ if you look in the history or activity นะฮะตรงไหนที่บอก debit คือเงินออกโอเคเหมือนกับบัตร debit นะครับก็บัตรที่ดึงเงินออกบัญชีโอเคใช้ในประโยคนะครับคำนี้ What is this debit amount here จำนวน debit ตรงนี้คืออะไรนะครับสมมุติอยากถามธนาคารว่าอันนี้ทำไมหักเงินออกตรงนี้อะไรนี่ก็ได้ถามเอาบัตรเดบิตใหม่ Can I get a new debit card okay Can I get a new debit card โอเคสังเกตนะครับ Can I เชื่อมเป็น Can I แล้วก็get a กลายเป็น get a okay Can I get a debit card and that's it for this episode guys I hope that was helpful and I hope that you like the content If you do, smash that like button for me, subscribe, okay, so I can get this content to help out more people. ถ้าชอบเนื้อหานะครับคิดว่ามีประโยชน์ก็ขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ไปด้วยนะครับช่วยคนอื่นเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ That's it for today guys I'll see you next time peace